ใครที่กำลังเล็งตัวนี้อยู่ลองดูคลิปนี้ก่อนเลยคือวันก่อนเนี่ยผมรูดฟีดไปเจอตัวนี้เข้าถึงกับต้องสะดุดกับราคาหวีบวกใดในตัวแค่100 กว่าบาทจริงดิแล้วสัมผัสแรกคือจับถนัดมือขนาดใหญ่กำลังดีแล้วก็ใช้งานง่ายเลยนะให้หมุนตรงแถบสีเขียวเพื่อเปิดปิดและปรับแรงล้มได้2ระดับส่วนเรื่องเสียงอาจจะดังหน่อยตามที่เพื่อนๆได้ยินไปเมื่อกี้เลยและสำหรับความร้อนจะร้อนกลางๆแนะนำให้เช็ดตัวน้องให้แห้งหมาดก่อนแล้วค่อยหวีอย่าค้างหวีไว้ที่เดียวนานนะครับถือว่าคุ้มมากเลยในราคานี้ครบจบในขั้นตอนเดียวพิกัดในตะกร้าลองดูนะครับ